บรรยากาศสวยจริงๆ มาเลยครับ ไม่เคยเจอเนาะน้องไม่เคยเจอแน่นอนนะคะพี่ได้เจอแน่นอนบรรยากาศสวยๆของเกาะ50 บาทแล้วก็เอาวาน้องจ๋าบรรยากาศขอบอกสุดยอดน้ำก็เยอะลมก็เย็นบรรยากาศก็ดีเขาเดินอาจจะไม่ทั่วเพราะว่าน้ำมันท่วมแต่ถ้าเรานั่งเรือทั่วแน่นอนบรรยากาศ ลงเรือลงเรือ พลาดอย่างที่มากลูกค้าจะมาโอเคทุกคนเมื่อกี้บอกคุณจะหลับก่อนไปเลย